สึกไหมว่าหลังๆมาเนี้ยอิสระในเกมค่อยๆจางหายเมื่อค่ายใหญ่สนใจแต่ตัวเลขจนความครีเอทโดนกดทับเกมเมอร์มากมายจึงเลือกหันไปหาเกมอินดี้พื้นที่ที่เดฟทุ่มเทวิญญาณเสนอไอเดียที่แปลกใหม่แต่แพชชั่นมันกินไม่ได้เมื่อทุนสวนทางกับฝัน Early Access จึงไม่ใช่แค่กลยุทธ์ขายเกมที่ยังไม่เสร็จแต่มันคือสัญญาณขอแรงให้เกมพวกเขาเป็นจริงและท่ามกลาง Early Access มากมายก่ายกองมี Hidden Gem อยู่เกมหนึ่งที่ชนะใจผมไปเต็มถ้าคุณคือคนที่โหยหาอิสระหรือความลุ่มลึกระดับ Dishonored เลเปอริพิเทียคือ Immersive Sim ม้ามืดตัวใหม่ที่ขึ้นแทนเกมโปรดของผมและผมคิดว่ามันก็น่าจะถูกใจคุณด้วยมั้งผมรู้ว่าแนว Immersive Sim มันอาจเข้าถึงยากไปหน่อยแต่ผมอยากให้คุณร้องเปิดใจกับยายชิบิคนนี้มารีไซบอร์กสาวผู้มีออร่าร้ายผู้พันคุซานางิมาพร้อมกิฟต์ซิกเนเจอร์ชวนให้นึกถึงเลน Let's All Love Lane ตัวเล็กกระทัดรัดพูดตรงๆก็เตี้ยนั่นแหละเหมาะกับการซ่อนเร้นปีนป่ายพร้อมตาสีฟ้าเบิ่มสไตล์อนิเมะยุคเก่าแม่ท่ามกลางเมืองไซเบอร์พังที่สุดโทรมและโหดร้ายขนาดนี้ใครๆเขาก็อยากลาเป็นสาวอนิเมะมาฮิวใจกันทั้งนั้นแหละถึงน้องชอบทำหน้าบูดไม่ค่อยยิ้มก็เหอะบางครั้งเธอก็ดุดันระดับตัวแม่แต่ก็มีมุมหลุดบ้องกูฟี่เหมือนกันโชคร้ายที่ยายหนูนี่ดันความจำเสื่อมสิ่งเดียวที่เหลือในหัวคือบังเกอร์ลับใต้ดินแต่นั่นแหละครับมันคือแรงขับเคลื่อนหนึ่งเดียวที่ทำให้เธอต้องออกไปหาความจริงรับจ็อบซากกระเบือยันเรือรบสืบหาข้อมูลว่าแท้จริงแล้วตัวเธอคือใครกันแน่นอกจากไปโซโล่เลเวลลิ่งฟาร์มออร่าข้างนอกแล้วเวลาว่างเธอก็จะกลับมาพักผ่อนที่ห้องเช่าติดรางรถไฟแถมมีเกมมิ่งเซตอัพแบบเลนไม่มีผิด and you don't seem to understand ถ้าวันไหนไม่ได้นั่งชิวๆกระดกวอดก้าคุยกับกระบองเพชรที่รักเธอก็ต้องมาปวดหัวกับยายสาวข้างห้องเกิร์ลเฟลเลอร์ขั้นสุดวันๆเอาแต่นอนจิบเบียร์อ่านยาโอยช่ำๆเจ๊อยู่ไปได้ยังไงวะน่ะแต่พอตัดภาพไปข้างนอกคุณจะตะลึงกับบรรยากาศเมืองที่โคตรยูนิคตอนเล่นครั้งแรกผมนี่ปากค้างเลยเริ่มด่านใหม่แต่ละครั้งผมมักใช้เวลาไปกับการเดินเสพบรรยากาศยืนมองตึกสูงระฟ้าสายไฟระโยงระย่างท่ามกลางท้องฟ้าอันหม่นหมองพร้อมสายฝนโปรยปลายลงมาไม่ขาดสายบวกซาวด์แทร็กแนวเบรกคอและชอเกสแนวโปรดของผมเลยล่ะมันช่วยให้บรรยากาศดูอ้างว้างวาเวแซดดิเพรสถัดกับภาพจำของไซเบอร์พัง2077ที่เต็มไปด้วยแสงสีนีออนฉูดฉาดและผู้คนเพ่นพ่านอย่างสิ้นเชิงโลกของเกมเนี้ยเขาเป็น Out History แถวอีสเทิร์นยุโรปใจกลางความขัดแย้งหลังสงครามเย็นที่บานปลายมันเลยให้กลิ่นอายอนิเมะไซไฟยุค 2000 ต้นๆอย่างเออร์โก้พร็อกซี่เท็กซ์โนไลซ์โอ้ใช่มีฟีลแบบเบรดรันเนอร์ด้วยนะเดินอยู่ดีๆคุณอาจจะมีมูดเดียวกับพี่ชายคนนั้นก็ได้อย่างที่บอกเกมนี้เป็น Immersive Sim การสำรวจจึงเป็นหัวใจสำคัญมีไม่กี่เกมหรอกครับที่ทำให้ผมเกิดอารมณ์อยากออกสำรวจซอกแซกได้ขนาดนี้ไปตรงนู้นไปตรงนี้บางทีจะเจอทางลัดหรือมีไอเทมซ่อนอยู่ตามฉากเพราะอย่างนั้นใครที่ไม่ชอบสไตล์เกม Open Level ที่เน้นให้ผู้เล่นหาเส้นทางเอาเองไม่มีมินิแมปไม่มีไอคอน Objective คอยชี้ทางคนสมาธิสั้นเสพติดเบนรถชอบอะไรที่ตื่นเต้นง่ายๆได้โดพามีนรัชไวๆต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะหงุดหงิดหัวร้อนไม่ถูกใจจนลบเกมนี้ทิ้งไปตั้งแต่5 นาทีแรกแน่ๆและขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องราวสตอรี่เกมนี้มากไปเท่าไหร่พยายามหาไกด์ภาษารัสเซียเขาก็บอกให้ไปเล่นเองก่อนมารอดูกันว่าผมจะงมหาทางไปต่อได้ยังไงหรือจะสติแตกคาหน้าจอเพราะความ Early Access ของเกมซะก่อนแล้วแต่ละด่านกว้างใหญ่ซะด้วยโดยเฉพาะในแนวตั้งวันใดอาจเป็นศัตรูคู่อาฆาตของคุณแต่โชคดีหนูมารีปีนเก่งปีนไปมาอาจเจอซีเคร็ตแปลกๆที่ซ่อนอยู่ได้อย่างตอนที่ผมเห็นแสงจ้าเตะตาอยู่ตรงนู้นเลยลองหาทางวิ่งไล่ไต่สายเคเบิลไปดูสรุปมันพาผมมาโผล่ที่ลานสเก็ต
แล้วได้เจอเข้ากับพ่อค้าอิฐที่ทำมาจากโค้งดูท่าพี่แกน่าจะหลอนโซดาได้ที่แถมเพิ่งลั่นไกใส่แฟนสาวตัวเองไปซะอีกมาริยาโคนั้นกรูไม่น่ามานี่เลยอย่างที่เห็นครับเดฟเขาตั้งใจให้เราออกไปสำรวจทุกซอกทุกมุมจริงๆเพื่อให้เราได้เจออะไรแปลกใหม่มากมายหรือแม้กระทั่ง NPC ที่ทั้งเป็นมิตรและศัตรูคอยบอกเรื่องราวบอกเส้นทางให้เควสทำงานแลกเงินและอาวุธหรือโปรเกรสเนื้อเรื่องไปต่อบางคนคุยดีๆอาจจะจบด่านได้เลยโดยไม่ต้องเหนื่อยด้วยซ้ำเช่นพี่สาวจิตอกุศลสุดหลอนคนนี้เธอให้บัตรคิวเรามานั่งรอแต่ก็ไม่นานหรอกรอธนาคารบ้านเรานานกว่าเยอะถึงคิวปุ๊บเราจะได้เข้าไปแจ้งความแอบสนิชคนให้เควสหลักสรุปผ่านด่านเฉยเลยกรูและนี่เป็นแค่หนึ่งวิธีจากหลายรูทในการผ่านด่านนะผ่านแล้วยังต้องลองโหลดเซฟกลับมาหาวิธีเล่นแบบอื่นต่อเลยคิดดูสินี่แค่ด่านตูโตเรียลนะด่านแรกด่านเดียวก็ตกเวลาผมไปกว่า5 ชั่วโมงแล้วถ้าคุณมาเล่นอาจเยอะกว่านี้ก็ได้และที่สำคัญยิ่งเล่นไปเรื่อยๆคุณก็จะยิ่งรู้จักตกหลุมรักใยมารีคนนี้มากขึ้นแน่นอนที่ผมเล่นช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกส่วนมากก็มัวแต่วิ่งหามุมเก๊กออร่าฟาร์มพยายามเดินเลี่ยงไฟกับพวกโลโก้ตักบางทีก็พากั้วพลาดตกลงมาเจอเซอร์ไพรส์ตัวอะไรวะเนี่ยแถมบางทียังต้องมายืนงงสงสัยอีกว่าทำไมสาวๆในเกมนี้ถึงตัดผมทรงเดียวกันหมดเลยวะแต่ละเลเวลใน Exodus เขาจงใจเสิร์ฟรสชาติที่แตกต่างมารีจะได้ออกไปสำรวจทั้งใจกลางเมืองที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากระเบิดนิวเคลียร์ลุยท่อระบายน้ำอันมืดมิดบุกบู๊แบบอินดอร์ในอาคารเจ้าพ่อแก๊งสุดเถื่อนปีนป่ายแทรกซึมตามดาดฟ้าตึกสูงหนีตายจากความหลอนที่สมองประมวลผลไม่ได้ตะลุยปูนฉึกฉักไปกับโทมัสในเขตชานเมืองฟีเจอริงแฟนหนุ่มในอนาคตของมาลีผู้มีอุดมการณ์ซ้ายจัดแต่ละด่านก็มีภารกิจให้ทำหลากหลายทำงานแลกข้อมูลออกไปเป็นนักสืบช่วยแฟคชั่นแต่ละฝ่ายหรือจะไม่เลือกข้างไหนก็ได้แต่อาจจะยากหน่อยนะมาเริ่มที่จุดสตาร์ทของเกมกันดีกว่ามารีตื่นขึ้นมาที่จังหยาดปริศนาในสภาพไร้ความทรงจำเหลือแค่ชื่อตัวเองกับภาพบังเกอร์พอปีนขึ้นมาเราจะได้พบกับลุงไฟมอนพูดใจดีที่ตอนแรกกะจะชำแหละซากเราขายแต่บังเอิญมารีดันยังไม่ตายแกเลยเปลี่ยนใจมาช่วยซ่อมเธอแทนแกเสนอแผนการให้มารีใช้ร่างกายสุดไฮเทคให้เป็นประโยชน์ ใจเย็นๆลุงแกให้ไปขโมยของมาแลกกับค่าซ่อมพร้อมจะบอกเบาะแสบังเกอร์ที่มารีตามหาเป็นรางวัลใจดีมีสตาร์เตอร์อักเมนให้เลือก1 ใน 3แน่นอนว่าผมเอาบูเลตไทม์จะได้เบียร์ว่าไวเหนือใครหรือคุณจะเอาเทอร์มอลคาโมก็ได้ไม่มีใครเห็นได้ยินเป็นแค่ผีในเปลือกส่วนอีกอันเป็นปั๊ปเป็ดเทียคุม POV NPC เอาไปยิงเพื่อนมันได้อันนี้ผมเดินดุมๆหาของกินในครัวเจอเฉยเลยแบบนี้กรูจะเลือกทำไมอะคำถามคือใครเขาเอาอักเมนอาวุธสงครามมาเก็บไว้ในครัววะเฮ้ยของอันตรายแบบนี้แล้วไอ้พวกนี้กินช่องอินเวนทอรี่เราด้วยนะใช่เกมนี้คุณต้องบริหารช่องเก็บของใครเคยเล่น Resident Evil 4 มาน่าจะคุ้นกันดีข่าวดีแพทล่าสุดนี้ของใน Inventory ไม่หายหลังจบภารกิจแล้วฟาร์มอาวุธเอาไปใช้ด่านต่อไปได้แล้วเห็นว่าในอนาคตจะมีระบบเอาปืนต่างๆมาแขวนโชว์บนกำแพงผนังห้องได้ด้วยนะอักเมนต่างๆที่เราได้มานี้ต้องเอามาใส่ในช่องหน้าสเตตัสมารีสุดคาวาอี้แอบคล้ายบล็อกเกอร์เหมือนกันนะ Not gonna lie ในแพทล่าสุดของ Periphetia ก็มีอักเมนมากมายซ่อนอยู่ตามฉากและช็อปผมเองก็ยังหาไม่ครบเลยอ่ะมันซ่อนเนียนมากแต่ที่ใช้บ่อยไม่ขาดเลยก็เป็นของพื้นฐานที่มารีมีติดตัวอยู่แล้วแถมไม่กินช่องด้วย Night Vision จำเป็นจริงๆเกมนี้มันมืดมาก Enhance Mobility เปิดโหมดลิงวิ่งไวแถมปีนโหดแมปโดรนอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปกติมันเอาไว้ใช้สอดแนมแต่เชื่อไหมพวกมือโปรบางคนเขาเอามารีขึ้นไปขี่โดรนแล้วบินเฉยเลยคิดได้ไงวะ
Genius และเอาไปคอมโบกับพับเพ t เพียได้ด้วยนะสุดท้าย Mid Air Boost อันนี้ฝึกใช้ไว้นะแล้วการสำรวจของคุณจะลื่นไหลตกมาเข่าไม่กลายเป็นเจลลี่ปัญหาไม่มีช่องเก็บอักเมนไม่เท่าไหร่แต่เปิดใช้ทีไรกินไฟเป็นอย่างมากหากหลอดสีฟ้าหมดต้องวิ่งหาฟิลมาเติมแบตหมดถึงขั้นกระดกเบียร์แทนฟิลได้เลยส่วนสีเขียวคือหลอด HP เกมนี้มีระบบ Localized Damage มาดีไม่ใช่ Damage Font ยืนรับซับกระสุนนาโนแมชชีนสั่นทุกบาดแผลที่เธอได้รับส่งผลต่อฟังก์ชันเครื่องจักรในตัวเธอปีนซ่าตกตึกจนขาพังวิ่งไม่ออกกระโดดไม่ขึ้นโดนยิงถากหัวมาภาพก็จะเบลอทำให้การเอาตัวรอดหรือจะหลบหนีตอนบาดเจ็บเป็นฝันร้ายของจริงถึงยังไม่ตายทันทีแต่มันก็คลืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิมคิดดูสิครับเกมอื่นสู้เสร็จเลือดเด้งไปต่อแต่มาลีท่ารอดบาดเจ็บหนักทำไม่ได้พกของมาต้องแบกสังขารคุยขยะหาของหิวซึ่งมันก็คือแบตเตอรี่ไม่ก็ฟิลแดงหรือถ้าไม่มีจริงๆกระดกวอดก้าหิวเลือดได้เหมือนกันนะแต่มันไม่รักษาส่วนที่พังนะสิเยียวยาสภาพจิตใจอย่างเดียวมาลีน่าจะติดใจตัวเลือกสุดท้ายนะนอกจากวิ่งหาทางจบด่านกลับสู่วานอนคุยขยะหากระสุนจิกวอดก้ามาตุนกวน NPC คุยเมาส์หาเบาะแสแล้วเนี่ยยังไงคอมแบทก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงในเกมนี้ไม่ได้อยู่ดีเว้นแต่คุณเปิดล่องหนวิ่งผ่านเพอริพิเทียมีอาวุธให้ใช้เยอะมากถ้าให้ไล่ชื่อทั้งหมดคงไม่ไหวแต่ถ้าใครมีความรู้เรื่องกันจะดูออกทันทีว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงจากฝั่งโซเวียตทั้งนั้นนอกจากนี้อังไฟมอนยังให้ไฟอาร์มหนูมาลีติดไว้ป้องกันตัวด้วยมีทั้งปืนสั้นมาคารอฟลูกซองแฝดโมซินติดไซเลนเซอร์ชอบบูแบบสกระสกิบดิสนั่นลั่นทุ่งหรือสายเงียบจุ๊จุ๊ชิเน่เลือกเอาตามสไตล์ระบบยิงเกมนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งตอนเล็ง ADS มารีค่อนข้างประหม่าสายไปสายมาอย่างกับร่างทรงต้องใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะแม่นยำแต่ผมนั้นเจอวิธีแก้ง่ายๆฮิปไฟล์แม่มเลยผมเล่นไปเล่นมาถนัดแบบนี้กว่าเยอะยกเว้นฟูลออโต้ล่ะนะไม่ว่าจะใช้พระแสงปืนอะไรหากไม่ใช่ลูกซองจ่อหน้ายังไงนัดเดียวก็ไม่ถึงตายอยากนัดเดียวจอดคำตอบคือเฮดช็อตเท่านั้นไม่ใช่ซดวอดก้าแล้วงัด AK ไปกราดนะหนูอยากบู๊มันก็เตรียมกระสุนใส่แม็กไว้ด้วยล่ะแรกเราก็ยังสู้กับพวกคนธรรมดากินข้าวแกงใส่หน้ากากแก๊สเดี๋ยวศัตรูจะโหดกว่าพิสดารกว่าแน่รอชมได้ยิงมันจนกระสุนหมดหวังรูดศพไม่พบกระสุนเกมนี้เป็นของมีค่าครับนับจำนวนที่เหลือให้ดีมันก็ไม่คิดเผื่อแผ่ถึงกรูเลยยังดีนะที่มีอาวุธคู่ใจของมารีเซเบอร์ถึงใช้โฮกุปล่อยลำแสงทำลายล้างแบบเกมกาชาอันนั้นไม่ได้เอาไว้ฟันไว้แทงจ้วงศัตรูหิวร่างมันมาบังกระสุนแบบบิ๊กเบรนได้ล้ำกว่านั้นปักกำแพงแล้วใช้เป็นแท่นเหยียบบูสต์ขึ้นที่สูงได้อีกเอาจริงกดโหลดเซฟใหม่ดีกว่าเยอะดาบเซเบอร์นี้เป็นอาวุธหลักของมาลีทำหายไม่เป็นไรเริ่มด่านใหม่โดนเสกมาให้ใช้ได้ทุกรอบรู้จักระบบเกมเพลย์พอหอมปากหอมคอแล้วถึงเวลาโชว์ประสบการณ์ตอนผมเล่นครั้งแรกบ้างในด่านตูตอเรียลหรืออะโคโลจีเควสหลักเราคือต้องออกไปตามหาหลอดไฟมาให้ลุงไฟมอนแน่นอนว่าเส้นทางมันมีหลากหลายทั้งยากทั้งง่ายขึ้นอยู่ว่าคุณจะลองดีไหมใช่ว่าคนอย่างผมจะเดินทางตรงไปทำเควสทันทีเสมอไหร่ด้วยปริญญากูนิยมอันดับ999ด้านการสำรวจผมเลยขอแวะนู่นแวะนี่สักหน่อยระหว่างทางคุณจะได้พบกับ NPC ที่มีเรื่องเศร้าๆชวนดิ่งนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาได้เห็นก่อนที่ผมจะชักปลั๊กเครื่องไอรอนลังออกก็มันดิสโทเปียนนะยังไงเราก็เลี่ยงความหดหู่ไม่ได้อยู่ดีบุกรุกยามวิกาลเข้ามาเจอสาวปริศนาที่ดูเผินๆน่าจะหนีไปต่างโลกโคเบนสไตล์ออดิชีนี่อาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้เห็นตรงไหนเตะตามันอาจจะมีของดีซ่อนอยู่แล้วปัญหาต่อมาคือจะทำยังไงให้ยัดลงไปได้ต่างหากยัดลงไปได้ไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะแวะนอกลู่นอกทางจนฉ่ำใจถึงเวลามาจุดหมายสักทีไม่ทันไรปัญหาก็ตามมาอีกไอ้พวกเจ้าถิ่นมันไม่ยอมให้เราเข้าไปตอนผมเล่นครั้งแรกเนี่ยหัวหน้าแก๊งมันบอกว่าถ้าอยากจะเข้าไปก็เอา C4 ไปบึ้มสำนักงาน PSR สิซึ่งมันคือรัฐบาลโปแลนด์ในโลกนี้
มึงบ้าไปแล้วใช่ครับไอ้พวกนี้มันโกรธพี่สาวสุดหลอนคนที่แจกคิวยาวเป็นหางว่าวคนนั้นน่ะแค่ได้คุยกับเธอก่อนหน้าก็เสียวสันหลังวาบแล้วเอาเป็นว่าผมจะไม่ยุ่งกับสาวจิตหลอนคนนี้ละกันใครจะไปรู้ว่าเธออาจจะเป็นพระเจ้าปลอมตัวมาก็ได้ไปทำเอาเองสิวะครูไม่ยอมเป็นศัตรูรัฐบาลผมเลยให้มารีเปิดโหมดสปินเตอร์เซลปีท่อหย่อนตัวลงมาแบบเนียนๆจุ๊ไว้นะตราบได้ที่ไอคอนมารีด้านล่างจอยังดำมืดปิดปีก็ไม่มีใครเห็นเธอส่วนไอที่เห็นแล้วหรือได้ยินน่ะเหรอตอนนี้พวกมันลงไปนอนขึ้นอืดในท่อระบายน้ำหมดแล้วล่ะ ลงมาได้สักทีแต่แทนที่เราจะได้หลอดไฟกลับไปดันมาเจอหุ่นแอนดรอยสาวดูท่าจะติดอยู่ที่นี่มานานหลายปีเธอขอร้องไม่ให้เราดับไฟเพราะหน้าที่ของเธอคือดูแลไม่ให้มันดับเมื่อจะหลุดปากพูดชื่อลุงไฟมอนออกมาด้วยมารีเลยเสนอตัวจะพาเธอไปหาเขาเผื่อลุงแกจะช่วยซ่อมให้เธอกลับมาเดินได้เอาล่ะไปกันเถอะแม่แอนดรอยสาวแต่อุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ขวางทางเราอยู่ดันเป็นบันไดซะได้ถึงตรงนี้ถ้าจะเปลี่ยนใจไปเอาหลอดไฟแทนคุณจะต้องหาทางดับไฟซะก่อนบอกแล้วไงสุดท้ายผมเลยลากเธอออกมาผ่านท่อระบายน้ำทะลุห้างใต้ดินตรงนี้มีลิฟต์พาเราขึ้นมาหาไฟมอนได้ทันทีดูเหมือนอังแกจะใจอ่อนยอมซ่อมสาวคนนี้ไม่สนใจหลอดไฟแล้วยายหนูแอนดรอยแฮปปี้ลุงไฟมอนก็แฮปปี้เพราะได้เมทส่วนตัวมาคอยดูแลบาร์แถมเปิดสถานีรถไฟให้เราใช้ด้วยเพื่อนรถไฟไปก็เป็นการจบด่านอย่างงดงามแฮปปี้เอนดิ้งแต่ด้วยความอินดี้ผมยังเดินไม่ทั่วแมปเลยระหว่างเดินห้างใต้ดินคุณน่าจะเห็นใบหน้าของชายคนนี้กรูนึกว่ามิสเตอร์เฮาส์ซะอีกเอาเป็นว่าถ้าเราไม่เลือกที่จะช่วยแอนดรอยสาวแต่เปลี่ยนมาสำรวจท่อระบายน้ำเพื่อจัดการพวกอันธพาลเจ้าถิ่นคุณจะได้เจอกับนักบุญปริศนาที่ต้องการให้เราไปขโมยชิปจากเรดิโอทาวเวอร์มาแลกกับการปิดไฟท้องฟ้าจำลองให้ตกลงปุ๊บผมก็สไลด์ตัวลงท่อระบายน้ำทันทีโอ้โหในนี้มืดจังเลยนะฮะดีนะมีเซเบอร์คู่ใจอ้ออีกหนึ่งแมคานิกที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นคือระบบแฮกกิ้งพวกตู้ขนมประตูทางลัดช็อตคัทต่างๆบางทีจะเป็นต้องแฮกเพื่อเปิดทางและด่านหลังๆแทบจะบังคับให้เราแฮกเลยละวิธีการก็ไม่ยากมากถ้าคุณเคยผ่าน Fallout มาแล้วก็แค่สุ่มหารหัสที่ถูกในเวลาที่กำหนดลองกดดูถ้าขึ้นสีแดงคือยังห่างไกลสีเหลืองคือใกล้เข้ามาสีเขียวน่ะถูกแล้วเคาะคีย์บอร์ดมั่วๆคุณก็กลายเป็นแฮกเกอร์แมนได้แล้วแฮกปุ๊บเสร็จปั๊บได้ขนมมาฮิวเลือดชิวๆแอบเสียใจนิดนึงมารีสนใจวอดก้ามากกว่าเอาละนั่งลิฟต์ต่อด้วยเคเบิลคาร์แต่ถ้าบ้าพลังจะวิ่งไต่สลิงไปเองแบบผมก็ได้ในหอคอยนี้เราจะต้องสู้กับเจ้าถิ่นที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่จะสนิกแอบขึ้นลิฟต์ไปเลยก็ได้ไอ้บอสมันดันคิดว่าลูกน้องมาโดนเก็บหมดแล้วเดี๋ยวครูยังไม่ได้ยิงใครเลยแย่จังผลพลอยได้คือปืนพกไซเลนเซอร์ของมันและชิปตามที่นักบุญต้องการคราวนี้ก็ได้หลอดไฟตามที่ลุงไฟมอนสั่งจบด่านแบบเนียนๆแถมได้อาวุธเก็บเสียงมาด้วยหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจมารีก็กลับมาพักผ่อนที่ห้องอพาร์ตเมนต์ของเธอและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกับเบสเกอร์เฟเลอร์อย่างคาเซียตามชื่อที่เกมตั้งให้เลยฮอลเวย์เวียโดตอนที่ยังไม่สนิทกันเนี่ยยายนี่จะดูแปลกๆกว่าชาวบ้านนิดหน่อยโคตรจะปั่นจบภารกิจกลับมาทีไรก็ต้องมีเรื่องราวขำๆแปลกๆของเธอให้มารีปวดหัวตลอดห้องอพาร์ตเมนต์ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนฮับศูนย์กลางยังไม่มีอะไรให้ทำมากนอกจากเอาไว้เก็บของเสพบรรยากาศไซเบอร์พังไม่แน่นะในอนาคตอาจจะมีร้านค้าเวิร์กช็อปอัปเกรดปืนหรือ NPC คนอื่นๆเข้ามาอาศัยเพิ่มเลือกอาวุธเช็คกระสุนพร้อมแล้วก็เดินไปที่หน้าคอมเลือกด่านต่อไปได้เลยเรื่องของฮีลไม่ต้องห่วงรูทอาวุธจากศพมาฟาร์มขายได้ของที่มีก็เอามาใช้อย่าดองจนเต็มคลังแบบผมเซฟเสียแล้วเอาออกมาใช้ไม่ได้น้ำตากูจีไหลสถานีต่อไป Memorial Tower เขตลึกลับที่เต็มไปด้วยความช่อชนในด่านนี้มารีต้องสวมบทบาทเป็นนักสืบออกหาข้อมูลเรื่องบังเกอร์ใต้ดินจากผู้บัญชาการ PSR อ้างอิงจากเบาะแสที่ลุงไฟมอนให้มานะมันก็มีหลายรูทให้เราเลือกนะตรงนี้ในท่อระบายน้ำคุณจะได้เจอศัตรูสุดอันตรายจริงๆเจอตั้งแต่ด่านแรกแล้วมันคือศพไร้หัวที่เดินได้หรือเรียกว่าโทพิเล็ก
มันจะเปิดฉากโจมตีด้วยเสียงโหยหวนสุดหลอนแสบแก้วหูใช่ครับนายเอ็กโซดัสพวกเขาจงใจให้มันร้องแหกปากจนแก้วหูเพลเยอร์แทบระเบิดตามชื่อที่มาของโทพิเล็กพรายน้ำจากตำนานปรำปราของชาวสลาวิกซึ่งเราจะเจอมันบ่อยตามแหล่งน้ำอันที่จริงมันคือเครื่องจักรไซเบอร์เนติกที่เข้าไปคุมซากศพไอ้พวกนี้อึดมากแถมวิ่งไวด้วยที่น่ากลัวกว่าเสียงร้องมันคืออาวุธที่มันถือไอ้พวกเวนนี่มันใช้ APS ปืนไรเฟิลจู่โจมใต้น้ำยิงกระสุนโปรเจกต์ตายที่โคตรจะ very effective เหมาะกับการเจาะร่างไซบอร์กของมารีเอาเป็นว่าถ้าคิดจะบวกกับพวกมันคิดให้ดีก่อนนะ Memorial Tower นี้ขนาดแมปไม่ได้ใหญ่มากเพราะมันเป็นด่านแรกๆของเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาก้าวออกจากสถานีรถไฟคุณจะได้เห็นภาพความขัดแย้งของสองฝ่ายในละแวกนี้ทันทีไม่เป็นไรพี่ชายปล่อยศพไว้ตรงนั้นแหละให้มารีจัดการที่เหลือแทน ของฟรีเพียบคุณต้องเลือกเอาว่าจะไปขอข้อมูลจากฝ่ายไหนยังไงสุดท้ายพวกเขาก็จะวานให้เราไปดีลกับหัวหน้าแก๊งเจ้าถิ่นอย่างเจคอบที่กบดานอยู่บนชั้นสุดของหอคอยนี้อยู่ดีดูมันให้ชายชะกันมาเฝ้าหน้าตึกไหนทดสอบคาริสมามารีหน่อยสิเฮ้ยน้องน่ารักขนาดนี้พวกแกยังไม่ยอมให้เข้าไปอีกไอ้นั่นเอลฟูตะมัมมี่สูง8 ฟุตรอให้พี่ๆไปหาที่มุมตึกอยู่ไม่เวิร์กอีกไม่ให้เข้าประตูหน้ารูปีนเอาก็ได้เควสไม่เร่งแวะเล่นบาสซะหน่อยคุณจะเป็นจอห์นวิกบุกยิงเข้าไปก็ได้หรือจะเน้นแทรกซึมโรเพเป็นช่างประปาตามสะดวกสุดท้ายเจอหัวหน้าแก๊งก็ต้องเลือกอยู่ดีว่าจะจัดการมันหรือหาเบาะแสมาแบ็กเมลมันดีไอ้ยาคอบนี่มันล่อสาวๆมาทำเรื่องอย่างว่าแล้วหมกศพลงที่ทิ้งขยะมึงไปเที่ยวเกาะส่วนตัวกับเพื่อนในนรกเถอะนะปราณมาลีกระบวนท่าที่1สำหรับผมคอมแบทในด่านนี้ยังค่อนข้างแจ๊งกี้ฝืดๆอยู่โดยเฉพาะตอนที่ต้องไฟกับพวกฝูงบริการบนอาคารเนี่ยไอ้พวกนี้มันหูดีเป็นพิเศษขนาดใช้พกเก็บเสียงมันยังได้ยินกันทั้งตึกแม่เมยอยู่ดีๆก็มีระเบิดหยอดลงมาจากเพดานแถมบางทีมันก็โผล่มาจัมป์สแกนพอตุยแล้วโหลดเซฟกลับมาเอ้ามันย้ายตำแหน่งหนีไปจุดอื่นดักกรูเฉยเลยอ่ะ ห้องไว้เกมยัง Early Access อยู่เสร็จภารกิจก็ไปรายงานฝ่ายที่เลือกเชื่อใจเราจะได้เบาะแสของด่านต่อไปมาครองสู่เดอะแคซึมสมรภูมิรบท่ามกลางตึกราที่พังทลายด่านนี้ถ้าได้ลองเดินออกมาเสพบรรยากาศตึกสูงระฟ้าเผลอๆรู้ตัวอีกทีคุณอาจจะติดอยู่ในด่านนี้ไปหลายชั่วโมงแล้วถ้าไม่เชื่อว่าเขาลบกันดุเดือดจริงๆลองนั่งลิฟต์ลงมาข้างล่างดูสิครับสวยเหมือนกันนะเนี่ยนั่นใช่สิ่งที่ผมคิดใช่ไหมนะมารีไปแค่สาวอนิเมะตัวเล็กๆสาดกระสุนไม่ยั้งเลยนะพวกมึงแทนนี้ครูจะไม่ลืมจดไว้ลูกจดไว้อยากรู้ว่าผ่านด่านนี้ยังไงให้ลองไปคุยกับพ่อทหารคนนี้ดูแต่คนนี้น่าสนใจกว่าแกบ่นให้ฟังว่าปืนที่ได้มากากหมาสุดๆเรื่องของเรื่องคือพี่กันสมิธช่างปืนแกเพิ่งถูกเมียทิ้งเลยย้อมใจด้วยเหล้าแล้วขังตัวเองไว้ในอาร์เมอรี่แม่โชคดีนะพี่แกถึงจะไมเดนเลสแต่ก็ยังไม่จ็อบเลสแบบผมทหารคนนี้เลยหวานให้มารีช่วยไปจิกปืนกระบอกใหม่มาแลกกับร่างวันงานไม่ใหญ่แน่นะไม่เลือกงานไม่ยากจนตอนนี้มารีกำลังขาดวอดก้าซะด้วยสิต้องคอยระวังเคลมอร์ที่พร้อมบลัสมารีทูคิงด้อมคำกว่าจะได้ปืนมาในมารีผมโดนบึ้มตัวแตกไปหลายรอบแล้วสงสารครูบ้างรางวัลตอบแทนคืออะไรนะหรอแม่มคือ Absolute ต้องใช้ AK ปืน AK เกรดหมาผลงานระดับมาสเตอร์พีซจากพี่กันสมิธของโคตรดีโคตรหายากตลาดปืนยังไม่อาจประมูลมูลค่าได้ถ้าคิดจะเอาไปขายคุณต้องเสียตังค์แทนจ้างให้ก็ได้เอามันไปเผาที ด็อกใช้สมชื่อจริงๆเว้ยพี่บาร์เทนเดอร์นามว่าซิมอนคนนี้แกเคยเป็นทหารมาก่อนแต่ต้องลาออกเพราะเสียแขนจากกระสุนสไนเปอร์ต้านรถถังปืนมันเอาไว้ยิงรถถังอ่ะคิดดูพี่แกโดนแสกแขนไม่ต้องนึกสภาพเลยนะดีนะยังรอดชีวิตมาเปิดบาร์ชงอู่หลงขายได้แกเล่าถึงแคคเปอร์
พื่อนยากที่จู่ๆก็เปลี่ยนไปหลังจากที่แฟนสาวเขาเสียชีวิตตัวแคคเปอร์เขายืนยันว่าเขายังเห็นแฟนสาวเขาอยู่ข้างๆตลอดเวลาคนอื่นในค่ายคิดว่าแกบ้าไปแล้วแกเลยเป่าหัวคนที่มาต่อว่าแล้วหนีหายตัวไปซิมอนบอกว่าตอนนี้แคคเปอร์มีค่าหัวเลยอยากฝากให้มารีไปช่วยจบความทรมานของเพื่อนเขาซะพร้อมให้ข้อเสนอเป็นเงินรางวัลบอกตรงๆนะสิ่งที่ผมสนใจไม่ใช่เงินแต่เป็นปืนสไนเปอร์กระบอกนั้นต่างหากล่ะล้อก็เนื้อไอ้รถถังรู้ยังไม่ลืมแต่กว่าวันนั้นจะมาถึงต้องพลิกแผ่นดินหาไอ้แคคเปอร์ให้เจอก่อนจดเควสไว้ก่อนละกันถ้าหากคุณยังไม่เชื่อว่าโลกของพลิพิเทียมันโหดร้ายและบิดเบี้ยวขนาดไหนลองคุยกับพี่สาวคนนี้ดูแล้วคุณจะรู้เลยว่ามารีโชคดีแค่ไหนที่ลุงไฟมอนมาเป็นคนเจอเธอเดอะแคสซึมเนี่ยมันใหญ่จริงๆมีทั้งพื้นที่สูงต่ำให้ปีนไต่กันมันมือจะไปทางไหนก็ต้องคอยระวังว่าไม่แต่คนจ้องจะเป่ามารีให้ตัวพรุนยกเว้นพี่โฮมเลสคนนี้คนเดียวจิตใจดีชวนเรามานั่งดื่มด้วยกันนี่ไม่ใช่จะมามอมเหล้าหวังขโมยอักเมนใช่ไหมเฮ้ยข้างบนนี้ยังมี Enhanced Strength ด้วยนะไปเก็บกันได้ช่องพอเหมือนเดิมครับด้านนี้มี2ฝ่ายให้เลือกฝ่ายแรกค่อนข้างจะเป็นมิตรหน่อยจบง่ายจบไวไม่ยุ่งยากนั่นคือรัฐบาล PSR ส่วนถ้าใครชอบความท้าทายผมแนะนำให้เลือกอีกฝ่ายไอ้พวกนี้เน้นยิงก่อนค่อยถามทีหลังแต่ถ้าเราดันไปหาของที่มันต้องการแล้วเอามาประเคนให้แล้วก็มันก็พร้อมเปิดโต๊ะเจรจาชี้นิ้วสั่งให้เราไปบุกถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารหัสป้องกันเมลดาวของโรงงานนิวเคลียร์ระดับชาติจะมีแค่หลักเดียวดูดิรัฐบาลส่งเฮลิคอปเตอร์มาล่อเราแล้วเป็นศัตรูรัฐบาลจนได้กรูหนีตายเฮลิคอปเตอร์มาขึ้นรถไฟจบแบบหันหลังให้นุกสุดอรังมาลีก็ฟาร์มออร่าไม่หยุดอันที่จริงมันมีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะในด่านนี้แต่ผมบอกตรงๆเลยว่าผมกิฟต์อัพขอยอมแพ้ทำตามคอนดิชั่นโหลดเซฟบนหลายครั้งแล้วแต่มันก็ไม่ยอมทิกเกอร์รูทใหม่ขึ้นมาให้สักทีก็เลยถอดใจไปตามหาแคคเปอร์ต่อดีกว่าอุดฉาถ้าคุณเป็นยอดฝีมือสไนเปอร์ระดับพักการคิดว่าจะกบดานอยู่ที่ไหนดีที่สุดยอดตึกที่สูงที่สุดในด่านผิดงั้นอยู่ด้านล่างห่างไกลจากพวกทหารไซคิดอีกแล้วอ้าวไม่เจอแคคเปอร์แต่มาเจอซีเคทแอเรียชายหาดแถวนี้เต็มไปด้วยพวกออแกริปเปอร์แก๊งค้าอวัยวะที่จ้องจะอุ้มคนไปชำแหละแล้วเอาไซเบอร์เนติกมาติดบังคับให้ทำงานเป็นทาสเรียโคตรดาร์กนี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังของพี่สาวที่บาร์คนนั้นนี่หวังว่าเดฟจะทำเควสขยายความในอนาคตนะมารีอุตส่าห์เอากระดูกสันหลังเธอมาคืนเธอไม่พูดสักคำเลยเอาต่อสรุปตึกสูงก็ไม่ใช่ตึกต่ำก็ไม่เชิงแล้วถ้าไปหลบอยู่ใกล้ๆฝั่งทหารที่เพิ่งหนีมาแต่พอยืนส่องสไนเปอร์ได้ล่ะผิดอีกรอบหรือว่าพี่แกหลบไปอยู่ใกล้ค่ายฝั่งศัตรูฝ่ายที่หนีมาจะได้ไม่กล้าตามมาบวกโอ้โหอันนี้จีเนี่ยจัดแต่แคคเปอร์มันเหนือชั้นกว่านั้นมันเลือกตึกที่เตี้ยกว่าทั้งสองฝ่ายกว่ากูจะมาเจอได้ใหญ่มาลีหน้าบูดหมดแล้วเนี่ยเจอตัวสักทีนะมึงแต่ดูทรงแล้วพี่แกน่าจะไม่มีพิษภัยแล้วล่ะแกบอกว่าขอเวลานอกแป๊บหนึ่งขอสั่งเสียข่าวคำลาพี่พูดกับใครเนี่ยแกบอกว่าแกไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะมองว่าแกบ้าหรือเปล่าสำหรับแกแล้ว she's real to me มารีเริ่มสงสัยเลยถามว่าแฟนพี่หน้าตาเป็นไงแคคเปอร์ก็สาธยายลักษณะหน้าตาแฟนสาวออกมาฟังไปฟังมาแม่มเอ้ยแทบจะตรงกับยายมารีเปียบแฟนพี่เขากระซิบข้างหูเป็นครั้งสุดท้ายลาตรีสวัสดิ์ก่อนที่พี่แกจะสิ้นใจลงตรงนั้นโอ้ยเศร้าโอ้ยแสบว่าแต่พี่ชายไม่ใช้สไนเปอร์แล้วใช่ไหมครับ กลับมาพักผ่อนที่บ้านครั้งนี้ห้องเช่าของมารีแทบจะกลายเป็นคลังแสงขนาดย่อมแล้วหอบอาวุธสงครามกลับมาเพียบรอเอามาแขวนโชว์บนผนังไม่ไหวแล้วรอบนี้พิเศษหน่อยยายคาเซียมารอมารีถึงหน้าห้องเลยเธอขอร้องให้มารีช่วยซ่อมวิทยุให้หน่อยแต่หล่อนดันทำตัวมีพิรุธไม่ยอมให้เราเดินเข้าห้องไปนี่สิครูเข้าใจแล้วพ
พียงแค่ใช้แขนเหล็กไซบอร์กของมารีแตะเท่านั้นวิทยุคาเซียก็กลับมาเล่นช่องโปรดได้ทันทีตรงนี้เราสำรวจห้องเจ๊แกได้เต็มที่นิยายวายวิ่งไล่จับกับหนูแต่เตือนไว้ก่อนนะห้ามทะลึ่งเดินเข้าไปในห้องนอนเธอเด็ดขาดไม่รู้ว่าทำไมเสพยูริกันให้เต็มอิ่มครับภารกิจต่อไปอาจทำให้คุณคิดถึงช่วงเวลาอันแสนสงบสุขเหล่านี้อีกครั้งมารีตื่นขึ้นมาในสภาพสะบักสะบอมหลังจากรถไฟคว่ำสถานการณ์ก็โคตรวิกฤตพลังงานหมดอาวุธไม่มีหนทางเดียวที่จะไปต่อได้คือโดดลงสู่หอคอยสูงเสียดฟ้าที่อยู่ด้านล่างบรรยากาศด่านนี้มันเจ๋งมากจากภาพท้องฟ้าอันสวยงามด้านนอกตัดฉับเข้าสู่ความหลอนสัตว์ประสาทภายในหอคอยปริศนานี้ใครจะไปรู้ล่ะใจกลางเมืองที่มีคนอาศัยเต็มไปหมดตึกสูงเด่นสง่าแห่งนี้จะมีความหลอนซ่อนอยู่ใช่แล้วด่านนี้เปลี่ยนตัวเองเป็นแนว Survival Horror ซะงั้นล่ะเตรียมใจกันไว้ให้ดีละกันอาวุธติดมืออย่างเดียวที่มารีมีในตอนต้นนี้คือมีดสั้นนั่นใช่สิ่งที่ผมคิดใช่ไหมยังดีมีมาคาลอฟให้หน้าตาดีหน่อยด่านนี้ค่อนข้างมืดในวิชั่นก็ไม่มีไฟฉายเลยสำคัญบังคับให้เราต้องค่อยๆสำรวจอย่างระมัดระวังไม่งั้นกรูดตกอีกอย่างในมุมมืดมันอาจมีตัวอะไรไม่รู้จ้องจะเล่นคุณอยู่ก็ได้แถมด่านนี้เพิ่มความยากแบบทวีคูณไม่ใช่แค่บรรยากาศหรือศัตรูที่ร้องโหยหวนอย่างเดียวนะคุณกดเซฟระหว่างเล่นแบบเดิมไม่ได้อุ้ยถ้ามารีซวยพลาดตุ้ยขึ้นมาทุกอย่างที่ทำมาจะกลายเป็นศูนย์กลับไปวนลูปที่จุดเริ่มต้นข้างรถไฟอีกครั้งผมเนี่ยโดนกับตัวจังๆเล่นไปลึกเกือบจบด่านอยู่แล้วแท้ๆดันไปสะดุดเหล็กในช่องที่ขยะโง่ๆวินาทีนั้นแหละที่ความพยายามกว่า3 ชั่วโมงของผมสลายกลายเป็นฝุ่นต่อหน้าต่อตากูอุตส่าห์สเตลมาตั้งนานมึงรู้ไหมแต่เอาเถอะครับอย่างน้อยผมก็มารู้ทีหลังว่าทางเดียวที่จะประคองสติตอนเล่นด่านนี้ได้คือคุณต้องดันด้นเข้าไปในห้องที่มีไอคอนนี้ขึ้นมาคอยสังเกตให้ดีล่ะไม่งั้นได้เล่นใหม่ยาวๆแบบผมแน่หอคอยนี้เหมือนจะเป็นสถานที่รับสุดยอดของรัฐบาลข้างในมีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลและห้องแลบลับที่ใช้ทดลองวิจัยอะไรแปลกๆผิดศีลธรรมอย่าบอกนะว่ามันเอามายัดใส่กระสอบเป็นที่มาของสิ่งมีชีวิตประหลาดดอหน้าตามันดูน่ารักมุ้งมิ้งหน่อยแต่อย่าเผลอล่ะเดี๋ยวโดนมันสวบหน้าแหกแน่นอนแถมมันชอบเลื้อยไปมาคาดเดามูฟเมนต์ไม่ได้อีกนอกจากตุ๊กตาผีแล้วยังมีหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยสุดโหดนามว่าวอร์เดนไอ้พวกนี้พร้อมที่จะกราดกระสุนใส่ทุกสิ่งที่ขยับได้ถึงรอดมาก็อาจซวยโดนมันจับขังคุกรอวันถูกปรุงเป็นต้มเล้งเส้นไหวเทพเลิฟคราฟอะไรไม่รู้ของตึกนี้ความน่ากลัวของไอ้พวกวอร์เดนเนี่ยคือมันคล็อกอัพไว้เหนือแสงจะจัดการพวกมันต้องใช้ creative approach สักหน่อยถ้าคิดว่าสอยมันลูกแล้วจะไปลิบปืนมันมาใช้คุณคิดผิดเพราะไอ้พวกเวนนี่มันเล่นยิงกราดหมดลำไม่เหลือกระสุนให้มาลีเลยแล้วความพีคคือถึงตัวมันจะตุยแต่ปืนในมือมันแม่มก็ยังเกิดบั๊กเด้งยิงกราดต่อได้เองเฉยคุณทำได้แค่กรีดร้องภาวนาขอให้มันหยุดยิงก่อนที่ร่างมารีจะลงไปนอนกลิ้งสิ้นใจบนพื้นใครให้ร้อยนัดมันวะน่ะใน Reclamation มันมีวิธีผ่านหลายแบบอยู่แต่ไม่ง่ายเลยสักอันแม่เมยด่านนี้เลยขึ้นแท่นด่านที่คนรักมากที่สุดและเกลียดมากที่สุดในเวลาเดียวกันมึงจะยากไปไหนวะเนี่ยแต่ถ้าคุณตั้งใจสำรวจฉากดีๆคุณจะเจอช่องทิ้งขยะที่จะพาเราลงดิ่งมาอย่างชั้นล่างสุดของหอคอยเวรนี้ได้ถ้าหลบเหล็กพวกนี้พ้นนะหลบฝูงดอเป่าหัววอร์เดนจนรอดมาได้ในคาเฟ่คุณจะได้เจอกับตู้เก็บไอเทมที่มารีทำหายได้เวลาเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ล่าบ้างละและนี่เราไม่ได้ติดอยู่ตึกนี้คนเดียวนะพี่แคคเปอร์ก็มากับเขาด้วยไม่รู้ว่าพี่แกรอดมาจากด่านที่แล้วได้ไงผมจำได้ 300% ว่าแกตายจริงนี่สิงสไนเปอร์มาเพราะห่วงเปล่าวะแคคเปอร์เองก็งงเหมือนกันแกบอกว่าแกอาจจะกลายเป็นดิจิตอลโกดแบบแฟนสาวพี่แกไปแล้วมั้ง
ตอนนี้มารีคงเริ่มหลอนตามแล้วล่ะ Daddy, chill. การที่จะหนีออกจากตึกนี้ได้คุณต้องไล่ทำลายลูกนิมิตตามที่นักโทษในคุกบอกมา มันคือแหล่งพลังงานอิเล็กโทรแมกเนติกของบอสด่านนี้เลยว่าคุณเกิดพิเรนแบบผมวิ่งออกไปในทางที่ไม่สมควรจะไปเพราะขี้สงสัยย่องเบาสนิกผ่านแก๊งวอร์เดนจนไปเจอกับเจี๋ยอะไรวะเนี่ยชายคนนี้ร่างเขาถูกหลอมยึดติดกับผนังแกตะโกนเตือนให้เรารีบหนีไปแต่ยังไม่ทันขาดคำภาพก็ตัดมาโผล่ในไซเลนท์ฮิลซะงั้นอะเราก็แก้ปริศนาพัซเซิลสุดยากเพื่อขึ้นไปด้านบนจนได้พบกับสตาเซียต้นตอปรากฏการบิดเบี้ยวทั้งหมดของหอคอยแห่งนี้แถมซอมฮาวยายนี่ยังรู้เรื่องราวเบื้องหลังทุกอย่างของมารีด้วยมารีเลยยิงคำถามเรื่องเบาะแสบังเกอร์ทันทีสตาเซียตอบกลับว่าถ้าอยากรู้ให้ไปหาเธอในโลกแห่งความจริงที่ห้องพยาบาลพูดจบหล่อนก็พาวาร์ปเฉยเลยตอนนี้เป้าหมายของเราคือตามหาร่างเธอให้เจอมันก็อยู่ไม่ไกลจากห้องแลบสักเท่าไหร่หรอกปัญหาไม่ใช่อะไรมันคือไอ้พวกวอร์เดนต่างหากกระสุนกูก็ไม่ค่อยจะมีถึงสักทีแต่บังเอิญร่างจริงของเธอนั้นดูจะไม่ค่อยคาวาอี้สักเท่าไหร่นี่เธอเป็น SCP หมายเลขอะไรวะเนี่ยเธอคอยชี้ทางให้เราไปหาร่างต้นที่แท้จริงของเธอต่อนี่เป็นแค่กายเนื้อที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉยๆโอ้โหเฮฟวี่ไซไฟปวดหัวตึบตามเส้นทางลัดที่เธอแนะนำคุณจะได้พบกับหัวใจของหอคอยเวนนี่สักทีใช่มันคือสตาเซียเองนั่นแหละตรงนี้เขาก็เปิดโอกาสให้เราเลือกว่าจะทำตามคำแนะนำของเธอแล้วหนีไปหรือจะงัดปืนขึ้นมาเอาล่างเธอให้แหลกกระจุยคามือหรือซะว่าเป็นค่าทดแทนสำหรับไอ้พวกตุ๊กตาผีที่กระโจนใส่กูละกันเว้ยกูรู้ไม่ได้อยากลาไปสุวรรณุแล้วกว่าจะหนีรอดมาได้เล่นซะมาลีถึงขั้นหมดสภาพสลบเหมือดไปสภาพคนเล็กก็พอๆกันเลยจ้าถึงทีที่เจข้างห้องคาเซียต้องเข้ามาทำหน้าที่ดูแลเช็ดตัวและซ่อมแขนกลให้ติห้องคาเซียจะเหม็นเปรี้ยวนะทำไมรอบนี้จู่ๆกลับได้กลิ่นยูริหอมหวานโชยขึ้นมาเฉยเลยวะเนี่ยหลักฐานบังเกอร์จากสตาเซียพามารีมายังนอกตัวเมืองเปลี่ยนบรรยากาศจากมหานครฝนฉ่ำหม่นหมองกลายเป็นที่โล่งเปิดกว้างฟุ้งไปด้วยฝุ่นควันและมลพิษจู่ๆโทมัสดันติดไม่วิ่งต่อซะงั้นน่ะคือเรื่องมันเป็นงี้ไอเวนอินดิโคเจ้าของไนท์คลับมิวสิก้าออโตมาตาขยายอำนาจออกมาคุมรางรถไฟมันก็มีหลายช้อยเลยล่ะว่าจะทำไงให้ได้ไปต่อทำงานสกปรกให้สองแฝดสาวร้านดูดวงรอบกำจัดคู่แข่งแบบรักโลกแลกกับบัตร VIP แซงคิวเข้ามาแดนมันฉ่ำโอ้ยไม่ครับไอโคมันก็ไม่เท่าไหร่แต่เทสเลือกการ์ดมาน่ารักถูกใจให้อภัยก็ได้เว้ยไม่แปลกที่เวนนี่มันใส่แว่นแสงสีฟ้าวูบวาบทำลายตาแบบนี้สปอนเซอร์ต้องเข้ามาหาแล้วคุณจะทำงานให้ไอโคก็ได้แต่ยากชิบคุณต้องตะลุยลงท่อระบายน้ำบุกฝ่าพวกโทพิเล็กหลัก10โซโล่ไม่ไหวจริงให้มาหาพี่ชายคนนี้ในห้องน้ำสาธารณะถึงเขาไม่ได้ชวนยาลาไนก้าแต่จะพาเราลงไปเผาโทพิเล็กด้านล่างโหสุดยอดเลยพี่ดูเหมือนไฟจะได้ผลอ้าวถ้าหาประโยชน์จากแกไม่ได้ก็มามอบให้ญาติห่างๆของสตาเซียดีกว่าแลกกับเปิดประตูลับของไอโฮจะเป็นสวรรค์หรือนรกของพี่เขานะหรือช่างแม่มทุกอย่างซื้อบุหรี่ให้พี่ชายไร้บ้านคนนี้เขาจะบอกเส้นทางไปถึงสวิตสับรางแบบหมดเปลือกแล้วไม่มีอุปสรรคด้วยไงอีซี่แต่ไอผมเนี่ยลืมอ่านวิ่งตามท่อไกลออกไปจนเจอพวกอันธพาลนายเอ็กโซดัสคิดไงเอาพวกมันมาปล่อยไว้ไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วทีนี้กรูจะกลับยังไงอีกวิธีคือเสียตังค์นั่งเรือข้ามฟากตอนแรกผมก็ตั้งใจงั้นอะแต่เศษตังค์ที่มียายมารีเอาไปซื้อวอดก้าสมุดเลยจ่ายให้แบบพิเศษด้วยรูปปลายเบอร์12กินกันทั้งลำอ้างตัวเองเป็นกัปตันเลยออกเรือจิบวอดก้าที่ซื้อมาจนตัวลอยส่วนใครที่มีเปลวไฟแพชชั่นอันเร่าร้อนเป็นคนบ้าวิ่งตะโกนไปบนรถไฟเองก็ได้ว้าเซความสุดยอดของเอาสเกิร์ตคือคุณจะได้โลดแล่นใน3สถานที่ด้วยกันคาราบาช
ย่านอุตสาหกรรมและเขตของอินดริโคในตอนต้นดอมกูตูริกาดเมืองท่าอดีตย่านเฟื่องฟูของเหล่าศิลปินในคาเฟ่ของเมืองนี้คุณจะได้พบกับใครบางคนที่ขอให้คุณช่วยตามหาหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้สืบสันดานคนสุดท้ายของผู้นำสหภาพโซเวียตหรือจะไปแจ้งความจับมันก็ได้ถ้าคิดว่ามันเพี้ยนจริงเพราะเมื่อมันรู้ว่ามันดันเป็นทายาทคนสุดท้ายก็จับดาบไล่ฟันมาลีไม่หยุดแค้นมากมั้งเนี่ยพอแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่จ๋าเอาจริงนะไม่ว่ามาลีไปไหนทำอะไรไออิชคันเดอร์มันรู้มันเห็นหมดอะคนลุกสู้มาสิ้นสุดในโรงงาน Factory 29เหมือนว่าสถานการณ์ข้างในค่อนข้างจะตึงเครียดทุกคนจ้องจะหักหลังกันตลอดเวลามาลีผู้เป็นคนนอกเลยถูกบังคับออกไล่สืบหลักฐานมาแบ็กเมลแลกกับเปิดทางไปต่อภายในเวลาจำกัดแค่10 นาทีเท่านั้นใช่ครับฟังไม่ผิด10 นาทีท้วนคุณจะวิ่งคุยกับพยานคุยหาหลักฐานเพื่อสืบคดีก็ได้หรือรวนทีนปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปเฉยๆนั่งจิบวอดก้าสบายใจเฉิบสุดท้ายไอ้พวก NPC มันก็เคลียร์ปัญหากันเองได้มีลูกหลงแน่หรือว่าคุณพบรักถูกใจพอพกันด้าของอิชคันเดอร์หมอนี่ดูทรงจะถูกใจไซบอร์กสาวอย่างมาลีเป็นพิเศษรูทมันเนี่ยโหดไม่โกรธกรูคือมันให้คุณต้องฝ่าทะลวงกองทัพโทพิเล็กนับร้อยรุนอีกแล้วมาลีลูกบุกเข้าหาต้นตอคนผลิตเพื่อเข้าไปยังโคโลนีซิมสถานที่ลึกลับที่กุมความจริงทั้งหมดของเซคอนยูเนียนเอาไว้ไม่ว่าคุณจะเลือกจบแบบไหนจะเข้าข้างฝ่าย PSR หรือ Second Union ความจริงของทั้งสองฝ่ายแม่งก็ดาร์กทั้งคู่อยู่ดีไปลองไล่หาฉากจบอื่นๆเอาเองแล้วกันนะฉากจบด่านนี้ก็ถือว่าเยอะมากโดยเฉพาะไอ้เควสสืบคดี10 นาทีเดียวเล่นพลาดนิดเดียวคือโดนรัฐบาลเนรเทศได้เลยนะโอ้เอ้ยมาลีเอาละเรื่องราวการผจญภัยตามหาอดีตของหนูมารีจะเป็นยังไงต่อไปจะได้เจอเดอะบังเกอร์ไหมตอนนี้ทำได้แค่นอนเกาไข่รออัปเดตหน้าเห็นเขาว่าจะมีแผนอัปเดตปล่อยด่านเนื้อเรื่องใหม่ออกมาอีก4 ด่านในอนาคตนี่ยังไม่รวมถึงด่านปั่นๆเบาสมองอย่าง Radical เสกหนูมาขี่สเก็ตบอร์ดอีกนะโคตรกาวอ่ะจบแล้วกับ Peripetia เกมยังสร้างไม่เสร็จครับต้องให้ผมย้ำอีกกี่ทีนี่ก็เป็นรีวิวป้ายยาพร้อมการเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วกันตามสไตล์ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่อวยอะไรขนาดนั้นไม่ได้ให้เกมนี้10 เต็ม 10ผมยังบ่นอยู่เลยว่าคอมแบทเกมนี้มันแจ๊งกี้ระบบเซฟยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์มีหลายอย่างที่เกมนี้ต้องใช้เวลาพัฒนาอีกมากถึงจะผ่านมา6 ปีแล้วตั้งแต่ Kickstart มันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมอินดี้ที่ค่อนข้างใช้เวลาดูตัวอย่าง Hollow Knight Silksong ของทีมเชอร์รี่ดิกว่าเขาจะออกมาใช้เวลาตั้ง7 ปีเกมนี้มันมี potential มากดังในฝั่งยุโรปและรัสเซียผมเลยอยากเอามาเล่าให้คนไทยได้รู้จักอาจไม่ถึงขั้นจะกดสอยเกมนี้มาเล่นตามทันใดแต่ผมว่าอย่างน้อยยายไซบอร์กหน้าบูดมาลีคนนี้จะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของพวกคุณทุกคนนะผมคูริมุพายไว้เจอกันใหม่สวัสดี